สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังโฮลวีตนะคะเป็นขนมปังแพรค่ะสูตรนี้เราสามารถนำไปต่อยอดใส่ไส้แบบอื่นก็ได้นะคะหรือจะทำเป็นก้อนเดี่ยวๆแบบไม่ทำเป็นขนมปังแพรก็ได้นะคะเยื่อใยและความนุ่มก็แบบนี้เลยนะคะวิธีทำไม่ยากค่ะก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะน้ำตาลทรายเกลือไข่ไก่เราจะใช้อยู่ที่25กรัมนะคะหรือประมาณครึ่งฟองตีไข่ให้เข้ากันแล้วใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะยีสต์ค่ะจากนั้นผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะแป้งโฮลวีตค่ะแป้งโฮลวีตที่ใช้เป็นแป้งโฮลวีตเนื้อละเอียดนะคะหน้าตาประมาณนี้นะคะแป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นนวดหรือผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งโดในการนวดแป้งได้นะคะเมื่อเรานวดจนแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะเราจะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็นเรื่องปกตินวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแล้วแป้งจะหายแฉะนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนโดเนี่ยเขาเนียนนุ่มมือดีแล้วนะคะเราก็ร่อนออกจากโถแล้วนะคะโดที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะจะต้องนุ่มยืดหยุ่นดีจากนั้นเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งขึ้นรูปกันนะคะสูตรนี้สามารถนำไปใส่ไส้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้นะคะหรือใส่โลฟได้นะคะวันนี้เปิ้ลจะขึ้นรูปเป็นขนมปังแพรนะคะในถาด16ถึง18เซนนะคะเราจะแบ่งเป็น9ก้อนนะคะก้อนละประมาณ38กรัมค่ะเดี๋ยวเราจะไล่ลมนะคะครึ่งกลมแล้ววางเรียงในถาดอบเลยตอนนี้ก็แบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง9ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะเราหยิบมาทีละก้อนค่ะไล่ลมนะคะแล้วก็ครึ่งกลมครึ่งจนเป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะจากนั้นวางเรียงลงในพิมพ์ค่ะเราจะทำแถวละ3ก้อนนะคะทั้งหมด3แถวนะคะรวมเป็น9ก้อนค่ะจากนั้นเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำขนมปังเข้าเตาอบนะคะเราจะผสมนมเล็กน้อยนะคะกับไข่ที่เหลือจากตอนนวดแป้งนะคะผสมให้เข้ากันดีค่ะจากนั้นนะคะทาบางๆด้านบนให้ทั่วค่ะเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยจากนั้นนะคะด้านบนเราจะทาด้วยนมให้ทั่วค่ะทาตอนร้อนๆเลยนะคะขนมปังจะได้เงาสวยและนุ่มเมื่อทานมเสร็จแล้วรอจนขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะค่อยจัดเก็บค่ะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะแล้วก็นุ่มนะคะได้ประโยชน์จากโควิดค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ